สวัสดีค่ะเชิญชิมเนื้อตุ๋นแซนโม่ไหมคะเนื้อตุ๋นแซนโม่นี่นะคะเป็นเมนูสุดพิเศษของครอบครัวไทยเชื้อสายโปรตุเกสค่ะสูตรอาหารนี้นะคะตกทอดมาตั้งแต่รุ่นของคุณย่าของคุณยายของคุณป้าของคุณแม่อีกทีนึงค่ะพวกเราชาวฝรั่งกุดีจีนนะคะจะทำทานกันในวันสำคัญเท่านั้นละค่ะทำบ่อยๆไม่ได้หรอกนะคะอย่างที่เอามาให้ชิมนี้นะคะเริ่มทำตั้งแต่3 วันที่แล้วค่ะจริงๆนะคะเราใช้เวลาทำกัน3 วันจริงๆค่ะเพราะต้องไปคัดสรรเนื้อวัวชั้นดีเอาไปต้มแล้วก็ทอดแล้วก็ตุ๋นค่ะกว่าเนื้อจะเปื่อยแล้วก็รสชาติเข้าเนื้อแบบนี้นะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพราะเราใส่เครื่องเทศหลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกไทยหรืออบเชยทางด้านนี้นะคะก็เลยทำให้เนื้อตุ๋นของเรามีกลิ่นหอมน่ารับประทานค่ะเวลาเสิร์ฟเหมือนเนื้อตุ๋นทั่วไปเลยล่ะค่ะแต่จะเอาชิ้นเนื้อขึ้นมาหั่นเป็นแว่นๆจะเห็นมันหมูเป็นไส้ในแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะเนื้อตุ๋นสูตรพิเศษมีมันหมูเป็นไส้ในค่ะทานกับข้าวสวยหรือขนมปังก็ได้นะคะอร่อยมากค่ะว่างๆมาชิมกันนะคะอ๋อแล้วก็ยังมีขนมอร่อยจากบ้านกุดีจีนค่ะอย่างชนิดนี้นะคะเขาเรียกว่ากวยตั๊ดค่ะแป้งข้างล่างเป็นแป้งสูตรพิเศษนะคะเป็นแป้งทอดไม่ใช่แป้งอบค่ะแล้วก็มีสับปะรดกวนอยู่ข้างบนอร่อยมากขนมกวยตั๊ดนะคะแล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งอันนี้ค่ะเคยเห็นกันไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าขนมกุดสลังค่ะขนมชนิดนี้นะคะเขาจะทำทานกันเฉพาะช่วงเทศกาลคริสต์มาสเท่านั้นล่ะค่ะขนมกุดสลังค่ะแล้วก็ยังมีขนมที่ตกทอดมาจากเท้าทองกีบม้าหลายอย่างเลยนะคะอย่างเช่นขนมฝอยทองค่ะขนมฝอยทองนี่นะคะเพื่อนชาวโปรตุเกสค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าที่นู่นนะคะเวลาที่เขาสาวเส้นฝอยทองขึ้นมาจากกระทะน้ำเชื่อมเขาจะเอาไปวางบนก้อนน้ำแข็งที่คลุกกับน้ำมะนาวค่ะรสชาติก็น่าจะเปรี้ยวหวานก็น่าจะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะขนมฝอยทองนะคะเห็นไหมคะก็ขนมเชื้อสายโปรตุเกสมีตั้งหลายอย่างนะคะไม่ได้มีเฉพาะขนมฝรั่งกุดีจีนอย่างที่หลายๆคนรู้จักนะคะแล้วพวกเราชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสจะนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะแล้วก็จะมีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆกับวัดด้วยนะคะอย่างดิฉันเนี่ยมาจากวัดซานตาครูซนะคะซึ่งเขาว่ากันว่าเลือดโปรตุเกสยังเข้มข้นกว่าที่อื่นค่ะแล้วก็จะมีเพื่อนๆที่วัดคอนเซปชันแถวสามเซนวัดกะละวาดแถวสี่พระยาแถวบางรักด้วยนะคะซึ่งพวกเราทั้งหมดมีพิธีกรรมที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษชาวโปรตุเกสนั่นก็คือพิธีถอดพระค่ะพิธีถอดพระเนี่ยเราจะทำกันในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นการระลึกถึงการทรมานและการสิ้นพระชนม์ของพระผู้เป็นเจ้าโดยจะนำพระศพที่อยู่หน้าพระแท่นบูชาขึ้นไปตรึงไว้บนไม้กางเขนค่ะทั้ง3ชุมชนเราก็จะทำกันเป็นประจำทุกปีเลยนะคะแล้วชาวโปรตุเกสยังมีฝีมือเรื่องการหล่อระฆังด้วยนะคะอย่างของวัดซานตาครูซเราเป็นระฆังแบบพวงค่ะมีทั้งหมด16 ใบนี้แทนตัวโน้ตของแต่ละตัวเลยนะคะเราจะมีแป้นกดที่แป้นส่งตามสายสลิงจนไปถึงระฆังค่ะเสียงดังกังวานใสมากเลยนะคะลองฟังสิคะได้ยินไหมคะเสียงระฆังกังวานใสมากเลยล่ะค่ะนอกจากจะเป็นเสียงสัญญาณในพิธีมิสซาในแต่ละวันแล้วนะคะ16 ใบนี้เล่นเป็นเพลงได้เลยค่ะอย่างช่วงเทศกาลคริสต์มาสเราก็จะเล่นเพลงคริสต์มาสกันค่ะจิงเกอร์เบลจิงเกอร์เบลไพเราะมากเลยนะคะนี่ถ้ามีเวลาว่างนะคะขอเชิญไปฟังเสียงระฆังฝีมือหล่อขั้นเทพได้ที่วัดซานตาครูซและก็วัดกะละวาดนะคะแล้วเรายังมีเรื่องของภาษาด้วยว่ากันว่าภาษาโปรตุเกสเนี่ยมีอิทธิพลต่อภาษาพูดของบ้านเราด้วยนะคะเพราะเรามีการหยิบยืมคำเรียกชื่อของจากโปรตุเกสมาใช้เรียกชื่อของบ้านเราค่ะอย่างเช่นคำว่าสบู่ค่ะ
สบู่ที่เราถูตัวทุกวันนี้นะคะมาจากภาษาโปรตุเกสค่ะมาจากคำว่าอะไรทราบไหมคะสบู่มาจากคำว่าสเบาค่ะสเบาจากโปรตุเกสมาเป็นสบู่บ้านเราได้ยังไงนะเหรอคะสเบาสเบาสเบาสบู่มันเพี้ยนเล็กน้อยเองค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคำนะคะอย่างเช่นคำว่าเลหลังเลหลังเนี่ยมาจากคำว่าเลเหลานะคะอ๋อแล้วก็กระดาษด้วยค่ะกระดาษที่เราเขียนหนังสือเนี่ยนะคะก็มาจากโปรตุเกสเหมือนกันค่ะมาจากคำว่ากระดาษพอช้างสะกดนะคะแล้วก็ยังมีคำว่ากงสุนกะละมังจับปิ้งปิ่นโตก็มาจากโปรตุเกสเหมือนกันนะคะซึ่งนอกจากคนไทยแล้วนะคะในมะละกาของมาเลเซียซึ่งเคยเป็นอาณานิคมใหญ่ของโปรตุเกสก็มีการหยิบยืมคำโปรตุเกสมาใช้เหมือนกันค่ะก็เราอยู่กันมาตั้งนานนะคะก็มีการหยิบยืมกันบ้างเป็นธรรมดาค่ะและที่สำคัญนะคะภาษาโปรตุเกสเคยเป็นภาษาราชการที่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช้ติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมคะมีทั้งหลายเรื่องทั้งเรื่องของภาษาอาหารและก็ศาสนานะคะคราวนี้เรามาลองระบำโปรตุเกสกันหน่อยไหมคะเดี๋ยวจะเต้นให้ดูนิดนึงนะคะนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8คราวนี้จะลองใส่ทำนองให้นิดนึงนะคะพร้อมนะลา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 ล
ลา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 เป็นไงบ้างคะคุ้นไหมคะคล้ายๆกับทำนองเพลงทางตอนใต้ของบ้านเราไหมคะเป็นเพลงตะลีกิปัสค่ะซึ่งเอามาประกอบการเต้นระบำรองเงงและระบำรองเงงนี่แหละค่ะเขาว่ากันว่าได้มาจากชาวโปรตุเกสนะคะเพราะนอกจากทางตอนใต้ของบ้านเราแล้วนะคะตลอดทั้งคาบสมุทรมาลายูคาบสมุทรอินโดนีเซียก็มีการเต้นระบำคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันค่ะแต่ถ้าเป็นของไทยแท้เป็นไงคะอ่อนช้อยงดงามใช่ไหมคะถ้าเป็นของไทยแท้นะคะก็จะเป็นการฟ้อนรำช้าๆอ่อนช้อยงดงามไม่มีการเต้นระบำเริงร่าควงคู่ควงแขนแบบถึงเนื้อถึงตัวกันค่ะและเมื่อปีที่แล้วนะคะเป็นวาระครบรอบความสัมพันธ์500 ปีไทยโปรตุเกสมีการจัดงานเฉลิมฉลองมากมายทั้งทางภาครัฐและเอกชนเลยล่ะค่ะแต่เชื่อไหมคะว่าคนในประเทศโปรตุเกสเองแทบจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนะคะและประเทศต่างๆที่โปรตุเกสเดินทางไปติดต่อพร้อมๆกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียหรือจีนเขาก็ไม่จัดงานเฉลิมฉลองกันเลยนะคะนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ประวัติศาสตร์ด้านความสัมพันธ์กับโปรตุเกสอาจจะไม่สวยหวานเหมือนบ้านเรานะคะไม่เป็นไรค่ะพวกเราชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานแห่งมิตรไมตรีอันดีงามของทั้งสองประเทศค่ะ